ได้ตัวเดียวไปแล้วครับไปยาวๆเลยโอ้ครับขอนอ้วนครับอันนี้สายสวยครับไอ้คอนครับผมไม้ตามร่องบ้านนะครับต่อจากคลองเข้ามาสุดยอดครับผม